Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมถูกเติมไวปลอดภัยและที่สำคัญมีบริการผ่อนชำระด้วยนะครับผมตามลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะสวัสดีครับผมแมงจากช่องแมงสมายนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องวิธีการอัพสกิลของฝั่ง Please นะครับผม Please ผมจะขอแบ่งออกเป็น2คลิปนะครับก็คือเป็นพาร์ทของฝั่ง Please ที่เป็น Damage กับพาร์ทของฝั่งที่เป็น Please ที่เป็น Support นะครับพาร์ทฝั่ง Damage เนี่ยผมมองว่าอย่างแพทเนี้ยจะเป็น Damage ที่ค่อนข้างจัดจ้านพอประมาณเลยหรือว่าแทบจะเป็น Damage หลักได้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าพระเนี่ยณแพทนี้นะครับเขาจะมีบัฟทั้งปาร์ตี้และบัฟส่วนตัวแล้วก็บัฟของเพื่อนๆเนี่ยให้กับตัวเองบัฟธาตุนะของธาตุแสงเนี่ยเยอะกว่าทุกธาตุเลยนะครับเพราะ1แน่นอนการโจมตีของธาตุเนี่ยเขาจะเป็นธาตุแสงเพื่อนๆดูสถานะเนี่ยจะเป็น Lightning Attribute เห็นไหมมันคือการมันคือที่บอกว่าดาเมจของเราจะออกมาเป็นธาตุแสงนะครับคราวนี้ทุกอันที่เป็นบัฟเกี่ยวกับดาเมจธาตุแสงเขาก็จะโจมตีแรงขึ้นตามตัวเลยยกเว้นว่าบอสมีลดธาตุเนาะถ้าไม่มีเขาจะตีแรงตามนั้นเลยถ้าเพิ่ม 10% ก็แรงเพิ่มขึ้น 10% เลยนะครับแล้วบัฟมาจากไหนบ้างล่ะบัฟมาจากเจ้าบัฟของเขาเนี่ยครับบัฟส่วนตัวของเขาเนี่ยที่เป็นบัฟให้เพื่อนด้วยเนาะก็คือเพิ่มโจมตีแสง 15% นะครับมีป้องกันแสงด้วยแหละแต่เราพูดถึงโจมตีก่อนแล้วก็อะไรอีกมาจากเสาแก้ครับเสาแก้เนี้ยถ้าสมมติในกรณีเราไปกับพาร์ทที่เป็นฝั่งซับให้เขาอัพเต็มได้เลยเราก็จะได้อีก 12% นะครับจาก15กับ12เป็นเท่าไหร่ละเป็น27แล้วใช่ไหมมีอะไรอีกล่ะมาจากเจ้าบัฟของพาลาดินถ้าสมมติเพื่อนๆไปกับแทงเขาจะเพิ่มให้อีก 15% ถ้าเขาเลือกฝั่งทางแสงแต่แนะนำให้เขาเลือกฝั่งแสงเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาเมจของฝั่งน้ำไฟเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปกับเมจจริงๆล่ะอัพน้ำไฟได้ถ้าเขาเป็นดาเมจหลักเหมือนทำของแล้วจะแรงมากนะครับยกตัวอย่างคลิปแมนติคอร์เฮลโมดเนาะที่ของผมเนี่ยไปลงกับมีพระดาเมจกับมีพระซับด้วยซึ่งตรงนั้นน่ะเรามีพาลาดินด้วยไม่มีเมจดังนั้นพาลาดินบัฟแสงให้พระฝั่งดาเมจพระฝั่งซับวางเสาแก้ให้พระฝั่งดาเมจแล้วก็ฝั่งดาเมจเนี่ยไม่ต้องเอาบัฟไปเลยนะเอาไปแค่ฝั่งดาเมจอย่างเดียวเลยเพราะว่าบัฟเราจะได้จากพระฝั่งซับแทนแล้วปากเสาแก้ให้อะไรให้ทุกอย่างก็จะส่งเสริมให้กับพระฝั่งดาเมจได้เลยลองไปดูคลิปตัวอย่างก็ได้ที่เฮลโมดนะครับแล้วก็พระเนี่ยมีสกิลหมู่ที่สามารถเคมอนได้เยอะมากๆด้วยดังนั้นเลยจะสามารถจบดันได้ไวขึ้นแล้วก็สร้างดาเมจได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นดาเมจหลักได้เลยนะโอเคมาดูกันดีกว่าว่าพรีสายดาเมจเนี่ยอัพสกิลอะไรบ้างครับตามมาเลยคลาสแรกคือคลาสคลินิกเนี่ยเราจะอัพสกิลตามนี้เลยครับข้างแถวบนนี่ก็คือเป็น Passive เนาะมาดูข้างล่างดีกว่าสกิลหลัก Passive ที่ผมพูดไม่ใช่ Passive สกิล Active ที่ผมพูดถึงในทุกๆคลิปเลยของพระเนี่ยคือสกิลนี้คลาส1เจ้าชาร์จโบเป็นสกิลหลักสกิลดาเมจหลักเลยนะครับของฝั่ง Priest เนาะผมจะอัพไว้ที่13เพราะเราวิธีการใช้คือเราจะไปใช้ใกล้ๆบอสใกล้ๆศัตรูมันจะใช้เรียกประสิทธิภาพของสกิลออกมาได้ดีที่สุดเพราะมันจะโดนทุกฮิตนะครับแล้วก็ผมอัพเจ้าตัวนี้จับ Holy Bolt เนี่ยเอามาไว้ขัดสกิลลูกน้องบอสก็คือรองบอสนั่นเองพวกหัวเหลืองต่างๆเอามาขัดสกิลหรือหัวแดงรองบอสเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะที่ไม่ใช่บอสใหญ่แล้วก็ผมอัพบล็อกมาสกิลครอบกับจักรวาลที่บอกแล้วครอบจักรวาลก็คือเอามาใช้กดเวลาที่เราจะคอมโบสกิลเนี่ยข้อควรระวังแล้วกันเวลาเรากดบล็อกเนี่ยเราจะโดนขัดสกิลได้ง่ายเพราะเวลาเราโดนตีปุ๊บสกิลเราจะกลายเป็นบล็อกทันทีเลยสกิลนั้นก็จะถูกแคนเซิลทันทีดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะต้องใช้ดาเมจหรือใช้อันติอย่ากดบล็อกนะใช้อันติเสร็จก่อนค่อยกดบล็อกนะครับแต่มันก็สามารถช่วยชีวิตเราได้หลายครั้งเลยแล้วก็ฮีลมือครับผมเอาไปที่5นอกนั้นจะเป็นแพสซีฟหมดแล้วก็อันนี้เพิ่มฮีลนิดหน่อยประมาณนี้ครับต่อมาฝั่งพรีสกันบ้างฝั่งพรีสเนี่ยฝั่งดาเมจจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งซ้ายกันก่อนฝั่งซ้ายผมอัพ Lightning Bolt อันนี้เป็นสกิลประจำที่ใช้เพราะว่าคูลดาวน์ไวแต่ว่าดาเมจไม่ได้จัดจ้านมากนะครับแต่ก็คูลดาวน์ไวเนาะด้วยความคูลดาวน์ไวเราจะใช้ได้ตลอดเวลา
นะครับผมต่อมาอัพไว้ที่7นะต่อมาเป็น Passive ในอนาคตสกิลนี้เราจะต้องอัพค่อนข้างเยอะมากเพราะว่า EX เขาเนี่ย EX คือเพิ่มความสามารถของสกิลเมื่อเลเวล50โดดเนี่ยสกิลนี้จะออกมาโดดเด่นมากขึ้นนะครับตอนนี้เราอัพไปแค่1ก่อนวิธีใช้ก็คือแดชแล้วก็กดโจมตีธรรมดานะครับต่อมาเชนไลนิ่งสกิลนี้ผมอัพไว้ที่7เพราะว่าถ้าเราอัพไว้ที่6เนี่ยความแรงของสกิลเนี่ยเขาเพิ่มนะเดี๋ยวผมทำให้ดู162เป็น188จากกระโดดจาก158นะ162เป็น188แล้วเขากระโดดเรียบร้อยแล้วแต่สังเกตไหมครับฮิตทั้งหมดจะมีแค่4ฮิตอัพเลเวล7จะเป็น5ฮิตนะครับต่อมาผมอัพดีดเพราะเป็นทางผ่านแต่เราจะได้ใช้ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปผมมันจะมีทริคที่ดีดสกิลบอสเพื่อ cancel สกิลได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นอันตินะครับเราจะอัพอันติฝั่งนี้หรือเราเรียกว่าฝั่ง Inquisitor นะครับต่อมาดูแถว2กันบ้างแถว2นี่ข้างบนนี้จะเป็นบัฟเนาะเราอัพบัฟไปผมอัพบัฟป้องกันไม่เต็มเพราะว่าเราไปลงฝั่งดาเมจเนาะดังนั้นถ้าเพื่อนๆไปกับพระที่เป็นพระซับเนี่ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนเป็นสายนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ความจริงเราสามารถทำอย่างนี้ด้วยนะก็คือเราลบไอ้เจ้าเนี่ยไม่อัพเลยเอาไปลงดาเมจทั้งหมดได้นะครับในกรณีที่ถ้าเพื่อนเราเล่นพาซับนะแต่ถ้าเราต้องไปลงตีนอกแนะนำให้อัพแบบนี้นะครับต่อมาฝั่งแกนคอร์สผมเอาไว้ที่6ครับเพื่อเอาดาเมจที่เด้งขึ้นมาเนาะถือว่าเป็นสกิลหลักอีกสกิลหนึ่งที่ใช้เพราะว่ามันจะทำดาเมจกับบอสได้รัวๆเพราะว่าบอสตัวใหญ่เราจะใส่สกิลเนี้ยมันก็จะโดนฮิตเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดเลยนะครับแต่ต่อฮิตมันจะไม่ได้แรงมากหรอกแต่ว่าถ้ารวมกันดาเมจรวมแล้วมันแรงประมาณนึงแล้วก็ Holy Bird อันนี้เอาไว้เคลียร์มอนครับผมเอาไปที่3ตันที่3เลยแล้วต่อมาคลาสสิกข้างล่างผมอัพอันนี้ไว้หน่อยก็คือ1นะครับพอมความจะมาอัพได้แค่1แหละก็คือเป็นเรื่องฮิลเด้งอัตโนมัติสำหรับตัวเองนะครับเวลาเราโดนโจมตีมันก็จะมีฮิลเด้งอัตโนมัติแต่ว่าคูลดาวน์อยู่ที่15วินาทีนะครับโดนโจมตีมันก็จะเด้งโดนโจมตีมันก็จะเด้งยิ่งค่าโจมตีเราเยอะมันก็จะเด้งเยอะนะครับแล้วก็ข้างบน Passive ก็คือเพิ่ม Magic Attack เพื่อเราจะได้ตีแรงหรือฮิลแรงนะครับผมอัพเสาฝั่งซับไว้ด้วย1เพราะว่าเอาไว้เปิดดีบัฟลดต้านทานแสงของมอนสเตอร์เนี่ยลงเราจะได้ตีแรงนะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูคอมโบกันดีกว่าว่าเราทำคอมโบกันยังไงชึบมาถึงบัฟก่อนครับเปิดได้เสาแล้วก็เปิดต่อมาด้วยแดนแล้วก็ปาบอลช็อตเชนไลนิ่งได้สมมติเพื่อนๆจะต้องอันนี้เชนไลนิ่งเป็นตัวเรียกสกิลสายฟ้าได้ 100% เนาะทำให้มอนสเตอร์ติดสายฟ้าได้Holy Bird เห็นไหมว่าคูลดาวน์มาไวมากเจ้าเชนไลนิ่งไม่ใช่เชนไลนิ่งเจ้าไอไลนิ่งโบลแล้วก็ค่อยมาเป็นเชนไลนิ่งมันจะเรียงกันแล้วก็คัด1สกิลหลักที่ผมจะใช้หลักๆเลยจะมีเท่านี้เลยนี้ใส่ปุ๊บแม้ว่าคูลดาวน์มันมาไวผมใช้แทบไม่ทันเลยปักเสาไว้ก่อนเพื่อลดตลอดเวลาคัด1มาต่อHoly Bird ออกมาอยู่อย่างนี้เรื่อยๆถ้ามีจังหวะยัดเมื่อไหร่แล้วก็อันติได้นะครับแล้วก็ในกรณีที่ผมบอกแล้วว่าไอ้เชนไลนิ่งเนี่ยมันจะตัวทำให้เราติดสายฟ้า 100% ใช่ไหมมันทำให้เราสามารถดีดสายฟ้าได้ซึ่งดีดสายฟ้าเนี่ยผมยังไม่ได้ออกมาเดี๋ยวผมออกมาให้ดูดีดสายฟ้าคือสกิลนี้เอาออกมาเป็นหน้า2โอเคผมสวิตช์หน้า2มาเป็นอย่างนี้นะปักมาปุ๊บดีไซน์เรียกเชนไลนิ่งก่อนเพื่อติดสถานะแล้วก็กดหน้า2ดีดปึ๊บอันนี้จะเป็นการขัดได้นะครับและที่เหลือจะมีแค่นี้เลยการคอมโบเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงพระสายซับนะครับผมแล้วก็ในพระสายซับเนี่ยด้วยความที่มันไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องของการเล่นไฮบริดซับแต่มีดาเมจบ้างนิดๆหน่อยๆเพื่อช่วยเพื่อนเนาะประมาณนี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ